เป็นเบนซ์รุ่นหนึ่งที่เรารู้สึกว่าถ้าโตขึ้นเราอยากจะลองขับมันดูสักครั้งหนึ่งเขาตั้งฉายาว่ามันเป็นเบนซ์เมียน้อยเนื่องจากว่าผู้ทำธุรกิจและมีเงินและก็มีหลายครอบครัวเนี่ยเขามักจะซื้อรถรุ่นนี้เบบี้เบนซ์เนี่ยไปให้กับบ้านเล็กบ้านน้อยวิศวกรที่สร้างรถรุ่นนี้ออกมาเนี่ยผมต้องการจะให้เกียรติเขาให้คุณค่ากับงานที่เขาสร้างออกมาบนรถคันนี้ดังนั้นแล้วไอเดียของผมก็คือทุกอย่างควรจะต้องเป็น originality สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้คุณกำลังรับชมช่อง SBA Channel นะครับสำหรับ EP ในวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสาวกที่ชื่นชอบรถที่กลับสู่สภาพออริจินอลหรือใกล้เคียงโรงงานมากที่สุดนะฮะไม่ควรพลาดเลยนะครับกับชายผู้นี้นะฮะที่มีความหลงใหลในการทำรถให้กลับสู่สภาพออริจินอลหรือดั้งเดิมให้มากที่สุดนะครับซึ่งปกติเนี่ยการทำรถให้มันสวยนี่มันก็ยากแล้วนะฮะแต่การทำกลับให้มันเดิมมากที่สุดนี่ยิ่งโคตรยากเข้าไปใหญ่นะฮะอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเขาเป็นใครไปชมพร้อมๆกันสวัสดีครับผมชื่อโหน่งนะครับภาคภูมิจากสกุลวิทย์ปัจจุบันก็บริหารธุรกิจของที่บ้านเราเป็นผู้ผลิตสีพ่นรถยนต์รายหนึ่งในประเทศไทยครับผมก็มีการส่งออกผลิตภัณฑ์ของเราไปยัง10 ประเทศทั่วโลกครับในสมัยเด็กๆเนี่ยเวลาเราไปบ้านเพื่อนเด็กๆเราอาศัยอยู่บนห้องแถวก็ไม่ได้มีตังค์บ้านเพื่อนเนี่ยที่อยู่ใกล้กันเนี่ยค่อนข้างมีฐานะก็เห็นแม่เขาใช้รถรุ่นนี้จำได้เลยว่าสีน้ำเงินแล้วมันก็เป็นภาพติดตามาว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเป็นเบนซ์รุ่นหนึ่งที่เรารู้สึกว่าถ้าโตขึ้นเราอยากจะลองขับมันดูสักครั้งหนึ่งพอโตขึ้นมาเรามีโอกาสได้ทำรถรุ่นนี้จังหวะมันได้พอดีเราก็เลยตัดสินใจที่จะทำรถรุ่นนี้ครับรถรุ่นนี้ก็คือเบนซ์ 190e นะครับบนรหัสตัวถัง W201 ผลิตมาตั้งแต่ปีประมาณ 1982 จนถึง 1993 นะครับก่อนที่จะเทิร์นเป็นตัว W202 หรือ C Class ที่เป็นไฟท้ายสามเหลี่ยมก็ถือว่าเป็นรถ Compact Car ของ Benz ที่ตอนนั้นเนี่ยเขาผลิตออกมาเพื่อตอบสนองให้กับตลาดในขณะนั้นสภาวะราคาน้ำมันของทั่วโลกเนี่ยมันมีราคาสูง Mercedes เนี่ยเลยตัดสินใจผลิตรถรุ่นนี้ออกมาเพื่อตอบสนองกับผู้ใช้งานได้ตลาดที่กว้างมากขึ้นสำหรับคนที่ต้องการหารถที่ performance ดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันก็เลยออกมาเป็น W201 บางคนจะเรียกว่า Baby Benzบางคนจะได้รถก่อนแล้วก็ตัดสินใจทำแต่ของผมเนี่ยผมได้รถจากต่างประเทศก่อนแล้วหลังจากนั้นผมเห็นรถต่างประเทศเนี่ยแล้วผมก็เลยค่อยหารถในเมืองไทยเข้ามาทำสภาพจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เก็บรูปภาพรถในเมืองไทยเท่าไหร่แต่ว่าเก็บรูปภาพหลังจากที่เราเริ่มประกอบเริ่มอะไรเนี้ยจัดทรงสำหรับรถคันนี้แล้วเราค่อยๆเริ่มถ่ายก็ต้องบอกว่ารถในเมืองไทยที่ได้มาก็เป็นรถที่ค่อนข้างดีสภาพยังดีๆอยู่เริ่มต้นเราต้องบอกว่าก่อนที่ผมจะรีสโตร์รถคันนี้เนี่ยไอเดียของมันก็คือว่าผมมักจะเป็นคนที่ค่อนข้างให้ value กับผู้ที่มีความคิดเริ่มสร้างสรรค์นั่นหมายความว่าวิศวกรที่สร้างรถรุ่นนี้ออกมาเนี่ยผมต้องการจะให้เกียรติเขาให้คุณค่ากับงานที่เขาสร้างออกมาบนรถคันนี้ดังนั้นแล้วไอเดียของผมก็คือทุกอย่างควรจะต้องเป็น originality อีกส่วนหนึ่งคือพอมันเป็น originality เนี่ยเราจะได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละคือความรู้สึกของคนเมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ยเวลาเขาได้ขับรถรุ่นนี้ในตอนที่มันสภาพดีๆเนี่ยมันเป็นยังไงสำหรับการรีสโตร์รถคันนี้เนี่ยผมได้รถตัดครึ่งจากต่างประเทศเสร็จปุ๊บเนี่ยผมทำการย้ายของทุกอย่างจากรถต่างประเทศเข้ามารถในเมืองไทยไล่ตั้งแต่อุปกรณ์ทุกชิ้นส่วนเครื่องยนต์เกียร์แผงประตูภายในประตูทุกอย่างนะครับก็เข้ามารถคันนี้แล้วออนเข้ามาเนี่ยตอนนั้นรถคันนี้วิ่งมา 70,000 กว่าโลผมก็ทำการรื้อเครื่องใหม่ทั้งหมดแล้วก็ทำการโอเวอร์ฮอลเครื่องใหม่หมดโอเวอร์ฮอลเกียร์เข้ามาใหม่หมด
รถที่เราได้มามันเป็นเครื่อง 2.0 แล้วรถคันนี้ที่เป็นรถในเมืองไทยเนี่ยก็เป็นเครื่อง 2.0 เหมือนกันดังนั้นแล้วผมก็เอารหัสตัวถังหารถตัวถังที่มีรหัสเครื่องเดียวกับเครื่องตัวนี้นะครับเป็นถ้าผมจำไม่ผิดเขาเป็น M103 มั้งเพราะว่าผมจำไม่ผิดนะถ้าพูดไปก็เกรงใจภรรยาอยู่นิดนึงแต่ว่าเบสเสร็จก็ประมาณสัก 500,000 กว่า 600,000 คือรวมตั้งแต่ซื้อรถไทยซื้ออะไหล่เมืองนอกเบิกอะไหล่ใหม่ค่าแรงทำสีค่าแรงโอเวอร์ฮอร์นเครื่องเกียร์นะครับประมาณนี้แล้วก็หลังนั้นก็คือซ่อมบำรุงเติมนู่นนี่นั่นเข้าไปเรื่อยๆก็ถ้าเทียบกับอีโคคาร์ณปัจจุบันเนี่ยเลทเซว่าถ้าเกิดคุณต้องการซื้อรถป้ายแดงสักคันหนึ่งอีโคคาร์เนี่ยก็ใกล้เคียงกับประมาณนี้แต่ว่าคุณได้ Mercedes-Benz ช่วงล่าง Multi-Link ที่เขากล่าวกันว่างบประมาณในการพัฒนาช่วงล่างด้านหลังที่เป็น Multi-Link เนี่ยยังสูงกว่างบประมาณในการพัฒนารถยนต์รุ่นอื่นๆสำหรับค่ายรถยนต์เล็กๆนะครับทางแถบยุโรปเขาว่ากันอย่างนั้นนะแต่ผมก็ไม่มั่นใจเราลองขับขี่แล้วเนี่ยความรู้สึกแรกคือเรารู้สึกว่ารถมันคุ้มค่ากับจำนวนเงินที่เราลงทุนไปถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะมี1.2 ถึง1.5 เขาว่ากันว่าคือสมัยก่อนเนี่ยเบนซ์ตอนนั้นเนี่ยยุคที่มันออกมาพร้อมกับรุ่นนี้เนี่ยใกล้ๆเคียงกันแล้วกันก็คือจะเป็นตัว W123 แล้วข้ามมาเป็น W124 เราพูดถึง W124 น่าจะ2 ล้านกว่าส่วนรถคันนี้เนี่ยส่วนมากแล้วเขาตั้งฉายาว่ามันเป็นเบนซ์เมียน้อยเนื่องจากว่าผู้ทำธุรกิจและมีเงินแล้วก็มีหลายครอบครัวเนี่ยเขามักจะซื้อรถรุ่นนี้ Baby Benz เนี่ยไปให้กับบ้านเล็กบ้านน้อยถือว่าเป็น Mercedes-Benz ที่ราคาย่อมเยาทุกคนจับต้องได้ตามคอนเซปต์ที่ Mercedes เขาพัฒนาเข้ามาเลยรถคันนี้ได้ทำสีมาเกือบ2 ปีแล้วผมอิงสีนี้มาจากหัวรถที่ได้มาจากทางเมืองนอกนะครับรหัสสีเป็น DB 261ควบกับ DB 6211นะครับเป็นสีเขียวเข้มกาบตรงนี้นะครับที่เป็นสีด้านก็ในเมืองไทยผมเห็นอยู่ไม่เกิน5 คันสำหรับสีนี้นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยที่พิเศษจริงๆเนี่ยก็คือว่าเนื่องจากทางผมเองเป็นโรงงานผลิตสีเป้าหมายของเราเนี่ยคือพยายามให้ตัวสีเนี่ยมันใกล้เคียงกับวันแรกที่รถมันออกมาจากโรงงานเด็กๆผมจำได้ว่าสีสำหรับรถ Mercedes-Benz เนี่ยมันจะเป็นเมทัลลิกเล็กๆมากแต่พอเสร็จปุ๊บพอมาจนถึงวันที่ผมเลือกสีเนี่ยแล้วผมลองไปแมทกับแบรนด์สีแบรนด์เยอรมันแบรนด์หนึ่งแล้วกันผมพบว่าเมทัลลิกของเขาอ่ะไม่ได้ใกล้เคียงกับภาพที่ผมนึกผมก็เลยโมดิฟายสีรถเจ้าคันนี้โดยการใช้สีที่ทางบริษัทบ้านผมเนี่ยผลิตขึ้นมาเองเพื่อให้เม็ดบอลหรือเม็ดของขนาดของเมทัลลิกเนี่ยมันใกล้เคียงกับภาพที่อยู่ในหัวของผมมากที่สุดก็เลยออกมาเป็นสีเฉดประมาณนี้จะให้ความสว่างตอนอยู่ในที่มืดด้วยจะมีความขาวแล้วก็โดนแดดมันก็จะประกายสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยากจะปั้นรถสักคันหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องมีก่อนนี่คือความรักการบริหารจัดการเนื่องจากว่าการทำรถ1 คันเนี่ยอย่างรถคันนี้เองเราใช้งบประมาณ 600,000 บาทแน่นอนไม่ใช่จำนวนเงินที่น้อยสำหรับใครหลายๆคนดังนั้นแล้วการบริหารจัดการในเรื่องของการหาอะไหล่เวลาต้นทุนชีวิตของเราแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือจะต้องไม่เบียดเบียนคนอื่นเป็นปัจจัยที่สำคัญแต่ถ้าเกิดใครที่มีโปรเจกต์เริ่มไปแล้วอยากจะหาข้อมูลเกี่ยวกับสีที่เป็นสีตรงเบอร์ตรงยุคของรถมันทางผมเองผมมีเก็บ Data สีไว้จนถึงประมาณปี 1960ต่อไม่กล้าการันตีว่ามีเกือบครบทุกรุ่นเพียงแต่ว่ามีหลายๆรุ่นที่เป็นแบรนด์ที่ป๊อปปูล่าในตลาดยินดีให้คำปรึกษายังไงก็ปั้นรถมาไว้ขับเล่นกันนะครับ